สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็ผมบันทึกไว้หน่อยแล้วกันนะครับก็พอดีเจ้าของเครื่องเนี่ยปรึกษางานซ่อมกับผมนะครับบอกว่าเจ้า C23 ตัวนี้มีปัญหาระเบิดไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะพอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยก็ยังใช้การไม่ได้นะครับผมก็มาเปิดดูแล้วก็เลยมีปัญหานะครับก็ในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้นะในส่วนนี้เกิดความร้อนแล้วก็ไหม้นะครับเนี่ยเกิดความร้อนแล้วก็ไหม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ผมทดลองไปเมื่อกี้ก็มีควันขึ้นด้านนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้นะก็ยี่ห้อนี้ไม่น่าจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่แน่ใจว่าเกิดจากความสกปรกไหมนะครับเพราะว่าเห็นมีเขม่ามีอะไรอยู่ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะก็ขอให้เป็นเขม่านะครับหรือไม่ก็ทำความสะอาดไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับขอให้เป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดูนะก็ใส่เหมือนเดิมก่อนนะใส่เหมือนเดิมแล้วก็จะทำให้ดูอาการนะครับผมเปิดผ่านปลั๊กการระเบิดนะ3 2 1นะครับเปิดแล้วนะเปิดเสร็จแล้วนะครับเนี่ยมีรอยไหม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ควันขึ้นนะใกล้ๆหน่อยนะครับจะเห็นไหมสักรอบหนึ่งนะครับลองดูนะ3 2 1นี่ครับมีรอยไหม้ขึ้นมาตรงนี้นะค่อนข้างจะน่าจะเกิดจากความสกปรกนะครับอีกสักรอบนะ3 2 1จะระเบิดเลยไหมนี่ครับมานี้นะโอเคนะครับตอนนี้ก็เหม็นไปทั้งบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมแกะออกมาด้านนี้แล้วก็มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับเราก็มาดูแผ่นระบายความร้อนนะก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่นะครับก็เลอะๆหน่อยนะก็ไหลตรงนี้เหมือนกันนะครับก็นานๆไปก็อาจจะมีฝุ่นแล้วก็ทำให้สกปรกแล้วก็ช็อตได้นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับลักษณะนี้นะไม่แน่ใจว่าคุณภาพของเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับน่าจะด้วยนะเนี่ยเพราะว่าจับกันเป็นก้อนนะครับไม่เหนียวพอนะอันนี้ถอดไว้ก่อนถอดไม่ออกนะครับแล้วก็ตัวปัญหาของเราน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะอันนี้ทะลุน่าจะมีคราบเขม่าอยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟแรงสูงแรงดันสูงนะครับก็ทำงานด้วยความถี่ด้วยนะครับเนี่ยลักษณะนี้คราบเขม่านะครับคราบเขม่านะน่าจะเป็นเหตุนะครับทำให้ไฟกระโดดหากันนะก็นำกระแสอยู่นำแรงดันได้นำกระแสอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมถอดเจ้าตัวคาร์บูเรเตอร์3ตัวนี้ออกก่อนนะครับแต่ก็ยังจะไม่ล้างทำความสะอาดนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่าก่อนทำกับหลังทำเป็นยังไงโอเคครับมาต่อกันนะครับน่าจะเจอปัญหาแล้วนะครับเจอตัวที่เป็นปัญหาตัวสาเหตุนะตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นขั้วคาปาซิเตอร์นะครับแล้วก็กระโดดข้ามมาด้านนี้นะก็ตัวที่ไหม้ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับก็แรงดันด้านนี้จะเป็นกระแสตรงนะครับพอข้ามมาก็จะกลายเป็นกระแสสลับนะเป็นแรงดันไฟสูงนะครับความถี่สูงนะเพราะว่าเขาสวิตชิ่งด้วยความถี่ที่สูงด้วยนะครับก็ประมาณสัก100K ได้นะครับถ้าเป็นเป็นมอสเฟตนะความถี่ก็อยู่ประมาณ99ถึงประมาณ100K นะครับ100กิโลเฮิรตซ์นะก็เขาจะสวิตช์แรงดันไฟ300ที่อยู่ตรงนี้นะครับแรงดันไฟ300นะให้ข้ามมาด้านนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก150โวลต์น่าจะประมาณนี้นะครับแต่ด้วยความที่เป็นกระแสสูงด้วยนะครับก็เลยมาด้านนี้ตรงนี้เป็นคาร์บอนนะที่นำกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นการช็อตกันนะครับช็อตแล้วเกิดไฟไหม้อย่างที่เราเห็นนะก็ทำมาถูกทางนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่ทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดนะให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับประมาณนี้นะครับ
ด้านหลังด้วยนะเนี่ยครับเกิดรอยไหม้ขึ้นมานะก็โอเคเดี๋ยวทำความสะอาดกันนะครับต่อกันนะครับหลังจากที่ผมทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตรวจสอบดูอีกสักรอบนะครับตรงนี้ก็เราก็เจาะแผ่นปิ้นลงไปเลยนะครับไม่ให้มีเจ้าตัวคาร์บอนเลยครับหรือว่าไอเศษดำๆเนี่ยติดเลยนะแล้วก็พยายามตัดแล้วก็กรีดออกไปเลยนะครับตรงนี้ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังนี้เราก็ตัดออกไปกรีดออกไปนะครับไม่มีเศษเขม่าหรือว่าเศษไอตัวคาร์บอนนะครับเพราะว่าก็จะทำให้เกิดการช็อตกันนะครับประมาณนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็จะใส่เจ้าตัวเดิมๆนะครับตัวเดิมที่มากับเขานะใส่เข้าไปดูนะครับน่าจะไม่เสียนะเดี๋ยวผมจะลองวัดดูก่อนนะครับตรงนี้ก็จะทำตรงนี้ให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เละมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำความสะอาดเจ้าตัวมอสเฟตนะครับเดี๋ยวเราใส่ไอ้เจ้าตัวซิลิโคนใหม่นะครับแต่ก็เหลือตัวนี้นะครับเหลือตัวนี้ที่ผมยังไม่ได้ทำนะอันนี้น่าจะเป็นซิลิโคนที่ไม่ได้คุณภาพนะครับเพราะว่าจับตัวเป็นก้อนอยู่นะครับเนี่ยแต่ผมใช้มาก็ไม่เป็นลักษณะนี้นะก็จะเหนียวๆนะครับอันนี้เป็นเหมือนผงแป้งแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับเนี่ยน่าจะคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับก็ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับอันนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็ประมาณ300 บาทนะครับแต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าราคาสักเท่าไหร่นะครับอันนี้หมดแล้วก็คงจะสั่งซื้อใหม่นะครับก็โอเคอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้อแล้วว่าคุณภาพเขาขนาดไหนแต่ว่าก็ใช้ตัวนี้มาเป็นประจำอยู่นะครับก็โอเคอยู่นะก็จะไม่เหมือนลักษณะนี้เลยนะครับไม่เหมือนลักษณะนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวติดตรงนี้เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วก็ประกอบครับคราวนี้เราไปทดลองกันดูประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีคาร์เพนเตอร์3ตัวนะครับตัวเดิมของเขาเลยนะแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยทุกอย่างก็ใส่แผ่นระบายความร้อนเข้าไปนะครับติดซิลิโคนนะครับใส่ซิลิโคนแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับไม่เลอะไม่อะไรแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ดูสะอาดเรียบร้อยสวยงามนะครับคราวนี้เราก็มาทดสอบดูครับเราก็จะใช้หลอดไฟก่อนนะก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะครับก็เปิดปั๊บเปิดแบบนี้แล้วก็จะมีรอยอาร์ครอยไหม้ตรงนี้นะครับคราวนี้ก็มาตรวจสอบดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงจะได้ไหมนะครับประมาณนี้นะเปิดแล้วหลอดไฟต้องติดนะครับลองดูครับ3 2 1เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูสักระยะหนึ่งก็ไม่มีกลิ่นมีควันอะไรนะครับโอเคนะหลอดที่1หลักที่1นะครับหลักที่2หลักที่3นะครับ1 2 3โอเคเรียบร้อยนะครับปิดก่อนนะปิดเรียบร้อยคราวนี้ก็มาดูเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้ผมก็ทำความสะอาดไม่ได้นะครับก็ได้ประมาณนี้นะเท่านี้นะครับอันนี้น่าจะร้อนแล้วก็ละลายนะครับน่าเกิดจากชุดนี้แหละนะครับที่หลวมที่อะไรแล้วก็ละลายแล้วก็ไหม้ไปนะครับก็ในเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้โอเคใส่เข้าไปเลยแล้วก็ตรวจสอบที่ไดโอดหน่อยนะครับไดโอดหน้าเครื่องนะก็จะประมาณน่าจะอยู่ประมาณสัก 0.2 นะครับวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะอันนี้ประมาณนี้นะตรงนี้นะก็วัดนะครับก็ปกตินะไม่มีอะไรนะครับโอเคก็ตรวจสอบหน่อยนะครับเผื่อหม้อแปลงเสียทำให้ตัวนี้ร้อนช็อตก็เป็นไปได้นะครับคราวนี้หน้าเครื่องครับแรงดันน่าจะออกอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่ดีนะครับ60-70ประมาณนี้นะหน้าเครื่องนะตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะตรงนี้ครับเปิดครับคราวนี้3 2 1ติดไหมนี่ครับติดปกตินะติดปกตินะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูที่หน้าเครื่องหน่อยได้แรงดันที่เท่าไหร่นะครับแรงดันหน้าเครื่องเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณสัก75 โวลต์นะครับประมาณนี้นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปทดลองเชื่อมดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ของดีนิดนึงนะครับพวกซิลิโคนพวกตัวระบายความร้อนนะครับก็โอเคตามที่เห็นนะตามที่เห็นนี่ก็น่าจะคุณภาพไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวที่ผมใช้ก็โอเคอยู่นะครับก็
ไม่แพงมากนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าเห็นใช้แล้วเอามาใช้มา 3-4 ปีแล้วหมดแล้วครับตอนนี้หมดแล้วก็คงจะต้องซื้อใหม่จากคลิปนี้แหละน่าจะ300-400ประมาณนี้นะครับก็โอเคตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับก็ฝากไว้นะครับฝากไว้นะก็ย้ำหน่อยนะเรื่องความสะอาดนะครับตรงนี้เจ้าของคนที่ทำนี่มาถูกทางแล้วล่ะแต่ว่าด้วยความที่อาจจะทำความสะอาดยังไม่100%นะครับเพราะว่าอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกคราบเขม่าพวกคาร์บอนต่างๆจะนำกระแสนำไฟฟ้าได้ก็จะเกิดจากลักษณะนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะทำความสะอาดแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอุปกรณ์อะไรนะครับส่วนตัวนี้ก็จะลองเอาทินเนอร์ล้างๆดูอีกหน่อยนึงอาจจะสะอาดไหมนะครับก็โอเคก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ